aging ไม่ได้แปลว่าการแก่ aging คือเรารู้จักตัวเองมากขึ้นอยู่โตแล้วอยู่ comfortable in your own skin เลยแล้วอยู่เรียนรู้อะไรใหม่ๆเกี่ยวกับตัวเองแต่ก่อนฉันแต่งตัวโอเคไหมเขาจะคิดว่าฉัน loser หรือเปล่าอุ๊ยฉันไม่มีกระเป๋าใบใหม่เลยฉันจะแบบทันเทรนด์ไหมคือทุกวันเราก็ฉันไม่ต้องทำนี้ก็ได้นี่กระเป๋านั้นฉันไม่ต้องมีร้านอาหารนั้นฉันต้องไปแล้วมีอะไรที่แบบพอยิ่งโตขึ้นยิ่งชอบตัวเองในเรื่องนี้มากยิ่งขึ้นหลายอย่างเลยอะเริ่มทางไหนดีอะแบบบางคนก็คือกลัวความแก่มากไม่ต้องกลัวค่ะยังไงก็แก่ แต่ทำยังไงให้แก่ในเวของเราที่มันแบบเลิศที่สุดสง่างามที่สุดเล่าเลย This is Sisterhood วันนี้นะคะเราได้แขกรับเชิญคนสนิทมากๆเลยเป็นเทปแรกของเรากับแอริน ยุทธทัศน์ค่ะพูดชื่อผิดไหมคะไม่เป็นไรค่ะจริงๆก็เปลี่ยนนามสกุลแล้วค่ะใช่เพราะว่าแต่งงานแล้วแต่ไม่เป็นไรมีชื่อเยอะมากตอนนี้เปลี่ยนชื่อหลายรอบแล้วไม่รู้เพราะว่าเป็นสายมูชื่ออะไรนะตอนนี้จริงๆแล้วอะเราจะบอกเขาใช่ปะไม่ได้บอกให้คนรู้หรอเป็นชื่อวงการชื่อเดิมใช่ไหมไม่ก็ใช้เป็นแอริน ยุทธทัศน์เหมือนเดิมหรือว่าแอรินเป็นจนคุณก็ได้แต่ชื่อนั้นเราเก็บไว้รู้กัน2 คนโอเคได้ แต่เดี๋ยวก่อนชื่อรายการทำไมต้อง Sisterhood จริงๆแล้วอยากให้คนที่มานั่งคุยกันมีความรู้สึกเหมือนเป็นเพื่อนกันเหมือนแบบเป็นsister มีอะไรก็คุยกันได้ปรึกษากันได้ตลอดสร้าง community ด้วยการเป็น sisterhood ด้วยกันมานั่งคุยกันคิวจริงๆแล้วอะ history ของเรามันยาวไกลเริ่มมานานมากแล้ว เล่าให้คนฟังได้ไหมว่าเรารู้จักกันยังไงเรารู้จักกันเพราะว่าเราเรียนไฮสคูลมาด้วยกันตั้งแต่เกรด9 18ตอนนี้เท่าไหร่ก็เกือบ20 ปีแล้วเนาะเกือบ20 ปีประมาณเพื่อนว่า20 ปีแล้วก็ชีก็จะเป็นชนีที่ที่เหมือนกันเนาะชอบอะไรเหมือนกันชอบทำอะไรเหมือนกันฟังเพลงเหมือนกันแล้วคนชอบแซวว่าแต่ก่อนอะไม่ดัดฟันไงเขาจะแซวว่าหน้าเหมือนกันฟันเหยินใช่ที่คนเคยบอกว่าหน้าเหมือนกันหน้าคล้ายจะเป็นฟันใช่ไหมเป็นฟันเหยินแต่ตอนนี้สวยแล้วด้วยความที่เรารู้จักกันมานานมากประมาณเกือบ20 ปีอะเราเองก็จะเหมือนเห็นการเติบโตของแอรินมาทุกสมัยเนาะทุกช่วงชีวิตแล้วก็รู้สึกว่าเขาก็ผ่านอะไรมาเยอะมากๆแล้วก็เติบโตมาเป็นแอรินในเวอร์ชันนี้ซึ่งเป็นเวอร์ชันที่แบบ the best yet to come แบบเป็นเวอร์ชันที่ดีที่สุดของเขาเลยอยากให้เล่าให้ฟังหน่อยว่าคิดว่าแอรินในวันนี้แตกต่างกับแอรินในอดีตยังไงบ้างโอ้โหหน้ามือ จากอะไรนะไม่ใช่ดิต้องไปหลังตีเนาะแต่มันต้องกลับอีกครั้งหลังตีมาหน้ามือหลังตีมาหน้ามือเราต้องดีขึ้นใช่ไหมคือไม่ใช่คนนี้เลยแล้วก็ไม่เคยคิดว่าเราจะเป็นคนนี้ได้ในวันหนึ่งคือทุกวันนี้เป็นคนเขาเรียกว่าอะไรเป็นเวอร์ชันที่แบบเราคิดอยากจะเป็นแต่คิดว่าตอนนั้นนะถ้าย้อนไป20 ปีหรือว่าไม่ต้องขนาด20 ปีก็เลย15 ปีจะใจเย็นแบบนี้หรอจะคิดได้จะแบบจะเป็นคนที่ใช้ reasoning มากขึ้นแบบนี้หรอจะมีครอบครัวได้แบบนี้หรอจะท้องหรออะไรอย่างเงี้ยจะมีผัวได้หรอ นึกออกปะคือมันมีหลายอย่างที่แบบตอนนั้นเราใฝ่ฝันอยากจะมีตอนเนี้ยคือ the dream ที่เรา I dreamt it that day แล้วพอมาถึงจุดนี้ที่เราเป็นสิ่งที่เราเคยฝันมารู้สึกยังไงกับมันดีนะเพราะเราเป็นคนที่ต้องบอกตรงๆว่าเป็นคนที่เขาเรียกว่าอะไรอะไม่เชื่อว่าตัวเองอะจะสามารถทำอะไรได้เท่าไหร่คือเขาเรียกว่าอะไรดาวตัวเองตลอดเวลาพอถึงวันนี้ก็แบบฉันก็เป็นคนใจเย็นได้นี่ฉันก็เป็นผู้ใหญ่ได้นี่ฉันก็ทำอะไรเหมือนคนปกติทั่วไปได้นี่ฉันก็มีชีวิตที่ดีได้นี่อะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกภูมิใจแต่หลังจากนี้มันจะยากตรงที่ว่าสมมติว่าเราถึงวันที่เรา dream มาแล้วหลังจากนี้มันจะทำยังไงเราจะ grow ไปให้ดีขึ้นขนาดไหนเพราะตอนนี้เราไม่รู้แล้วเพราะเราได้สิ่งที่เราฝันแล้วแต่เราจะฝันอะไรต่อจริงๆเอพิโซดเนี้ยเป็นเอพิโซดที่เราจะพูดเกี่ยวกับเรื่อง aging fearlessly เราก็เลยชวนมาเล่าถึงเรื่องแต่ในอดีตจนปัจจุบันอยากรู้ว่าในเขาเรียกว่าอะไรเหมือน definition ละกันของแอร์ว่าการ aging สมัยก่อนนะว่ามองว่าอายุตอนไหนคือเรียกว่าแก่30คือ30คือโอเคอาจจะไม่ได้แก่แต่แบบคุณต้องรู้ละว่าแบบชีวิตต้องมีอะไรคุณต้อง settle อยู่ต้อง stable แล้วอยู่ต้อง
มีครอบครัวอยู่ต้องมีการงานที่ดีอยู่ต้องมีการเงินที่ดีมันต้องมันแบบเขาเรียกว่าอีกเฟสแต่เข้าใจเพราะว่าตอนเด็กๆก็เป็นเหมือนกันคิดว่าแบบพอ30คือตอนดูพี่ๆอายุ30รู้สึกแก่แล้ว37อย่างเงี้ยคือแก่มากแล้วตอนนี้พอถึงอายุตอนเนี้ยพอตัวเองถึง30อ่ะยังรู้สึกว่า30แก่อยู่ไหมไม่เลยคือยังไม่รู้สึกเหมือนเดิมเหมือนเดิมรู้สึกว่าเอ้ยเรายังอยู่ไฮสคูลวันก่อนเองคือยังนึกถึงแบบยังเป็นคนเดิมอยู่อ่ะยังไม่ได้มีอะไรอย่างที่เราต้องคาดหวังเหมือนตอนเรามอง30ในวันนั้นน่ะก็เลยรู้สึกว่าเจเนอเรชันใหม่นี้มันแก่ช้าลงเหมือนที่เขาบอกบางคนเขาอาจจะพูดแบบ40 is the new 30 now หรือ50 is the new 30 now หรืออะไรก็ตามเพราะเรารู้สึกว่าเราโตมากับพี่ๆทุกคนที่ตอนนั้นที่เรามองว่าแก่เขาก็ยังเหมือนเดิมอยู่อย่างเงี้ยแต่มันมากกว่าคำว่าaging มันมากกว่าคำว่าแบบต้องมีเพียบพร้อมคือมันมีหลายปัจจัยมากกว่านั้นที่รู้นะไม่ใช่แค่อายุอายุแล้วก็ไม่ใช่แค่สิ่งนอกกายด้วยมันเหมือนกับว่าความคิดของเราที่ทำให้เรามาชัวร์มันเป็นอินเนอร์มันมาจากอินเนอร์ที่ทำให้เรามาชัวร์ขึ้นใช่รู้สึกว่าตัวเองเริ่มโตหรือแก่ตอนที่ตัวเองอยู่อายุเท่าไหร่ก็น่าจะประมาณ30แหละคือเริ่มรู้สึกว่าร่างกายเราเปลี่ยนไม่สามารถปาร์ตี้ได้เหมือนแต่ก่อนแฮงปวดหลังเริ่มไม่ชอบออกไปข้างนอกชอบอยู่บ้านอาจจะเป็นช่วงโควิดด้วยไม่ใช่โควิดเมื่อไหร่นะประมาณนั้นแหละโควิด30หรอ no later แบบประมาณ31-32คือช่วงนั้นก็จะเริ่มแล้วว่าแบบเริ่มรู้สึก comfortable กับการที่เราไม่ต้องออกไปข้างนอกจากคนที่คิดว่าตัวเองเป็น extrovert สุดๆเลยกลายเป็นแบบฉันชอบอยู่เกมนี้ครับฉันไม่อยากคุยโทรศัพท์แล้วแต่ก่อนคุยกับเพื่อนเมาส์เป็นชั่วโมงก็แบบส่งไลน์มาแล้วกันมีอะไรเดี๋ยวค่อยว่ากันอะไรอย่างเงี้ยคือเริ่มชอบความสงบเปลี่ยนไปเยอะมากฉันหรือเธอ เปลี่ยนไปเยอะมากเพราะว่าแบบจากตอนแรกที่ออกตลอดเวลาตลอดมีเพื่อนเยอะมากต้องไปแบบเป็นโฟโมอ่ะเป็นอะไรอีเวนต์อะไรใครปาร์ตี้ที่ไหนใครมีงานอะไรฉันต้องอยู่โฟโมแต่พอ30เราเริ่มมีโควิดเข้ามาทำให้เราได้กลับมาอยู่กับตัวเองมากขึ้นมันทำให้เราได้ทบทวนชีวิตมากขึ้นใช่ว่าอะไรแบบสำคัญมากกว่าแล้วก็ไม่ค่อยอะไรที่สำคัญเลยคือไม่ค่อยแคร์ไม่ค่อยแคร์แบบไม่ค่อยแคร์อะไรเลยอ่ะคือไม่ใช่เป็นในทางที่แบบเนกาทีฟนะแบบไม่สนใจนะแต่คือแบบสนใจตัวเองมากกว่าแคร์แบบความรู้สึกตัวเองแล้วก็คนแค่อีกไม่กี่คนในชีวิตเราใครจะคิดอะไรคนนอกจะพูดอะไรจะว่าอะไรว่าทำไมกลับเร็วทำไมไม่มาทำไมไม่เป็นแบบนี้ก็ให้เขาพูดไปก็ฉันไม่อยากอันนี้เห็นด้วยอันนี้เห็นชัดมากโอ้เธอเห็นชัดมากเพราะเธอไม่แคร์อะไรเลยไม่แต่ว่าเพราะว่าชีจะเป็นคนที่แบบปกติใครพูดอะไรนิดนึงก็คือจะไม่ได้เอฟเฟกต์ไปหมดเอฟเฟกต์เคยงอนกับชีด้วยงอนกับชีว่าแบบเยอะมากโอ๊ยทำไมไม่เคยเข้าข้างเพื่อนเลยอะไรอย่างเงี้ยแบบนากับเดนิสก็ชอบล้อชอบแกล้งก็จะงอนแคร์มากว่าทุกคนจะคิดยังไงเพราะอะไรมันเป็นคิดว่าเป็นเพราะอะไรที่อยู่ดีทำให้เราเริ่มไม่แคร์หรือว่าเพราะว่าการที่เรารู้ว่าแบบเราต้องโฟกัสที่ตัวเองจริงๆ I think ช่วงนั้นที่แคร์มากๆที่แบบตอนนั้นน่ะที่เป็นคนที่แบบแซวอะไรมาพูดอะไรนิดหน่อยคิดแบบงอนเป็นตัวเป็นตาเลยงอนเป็นเรื่องมันราวอาจจะเป็นเพราะเราอ่ะไม่ได้แฮปปี้กับตัวของเราเองคือเราไม่รู้จุดยืนของเราเองว่าแบบเราต้องเป็นอะไรเราเป็นคนยังไงคือเรา insecure มากๆแล้วพอใครมาพูดอะไรที่มันจี้อะไรแบบนิดๆหน่อยๆแม่งแบบก็แบบ defensive ขึ้นมาแบบเฮ้ยยูแม่งอะไรวะอะไรอย่างเงี้ยคือเป็นการที่เราไม่ได้แฮปปี้กับตัวเราเองมากกว่ามันเป็น mental มากกว่ามันไม่ใช่แบบช่วงอายุหรืออะไรหรอกมันหลายปัจจัยอ่ะจริงแล้วแบบ journey ในการที่จะแบบทำให้ตัวเองไม่ได้รู้สึก insecure หรือว่าแบบเริ่มแฮปปี้ในตัวเองอ่ะมันผ่านอะไรมาเยอะไหมผ่านนะสำหรับเรารู้สึกว่าเราเจอแบบ no choice อ่ะแบบงานไม่มีที่ไปหรือว่าอาจจะเป็นอีกแบบหนึ่งก็ได้นะคือเราเจอคนที่มีความหมายอย่างเช่นเราเจอเบนที่รู้สึกว่าโอเค I have him I don't need anyone else แล้วก็ไม่ต้องไปสนใจว่าใครจะว่ายังไงคือมันอาจจะหลายปัจจัยในชีวิตที่แบบก็แค่นี้ก็พอแล้วนี่อยู่กัน2คนกับหมาอีก2ตัวก็มีความสุขแล้วนี่ไม่เห็นต้องการออกไปเที่ยวเยอะแยะมากมายเจอคนต้องไป please คนโน้นคนนี้ทำไมหรือต้องไปแบบปั้นหน้าหรือว่าทำอะไรอย่างเงี้ยแบบสิ่งที่ไม่ชอบเลยก็คือ
อันนี้อาจจะฟังดูแย่แต่ไม่รู้จะ rephrase ยังไงให้มันฟังดูดี อย่างเช่นเราไปงานอีเวนต์อย่างเงี้ยเจอคนมากมาย how you เป็นไงบ้างอ่ะลึกๆเขาถามเพื่อมารยาทdo they care ว่าอยู่เป็นยังไงเขาก็ไม่ได้แคร์แล้วเราจะถามกลับว่าแล้วอยู่ล่ะกูก็ไม่ได้แคร์เหมือนกันนึกออกปะคืออาจจะฟังดูแย่แต่แบบก็มันเป็นวงการที่แบบใส่หน้ากากสุดท้ายแล้วแบบถ้าเราแคร์จริงเราไม่รอไปเจอเขาหรอกเราโทรคุยเราเท็กซ์หามันมีวิธีอีกหลายอย่างที่เราจะ reach out สำหรับคนที่เราแคร์จริงๆแล้วคนที่มันเจอตามแบบ not saying ไม่ได้บอกว่าทุกคนแย่นะคือแค่แบบบางครั้งมันเหนื่อยอ่ะกับการที่แบบเป็นไงคะอันนี้จริงเราแค่แบบอยากไปแล้วอยากนั่งแล้วอยากอยู่คนที่เราแคร์แล้วก็ไม่ต้องมาคอยอธิบายตัวเองอะไรอ่ะก็เป็นอย่างที่เราเป็นเหมือนเป็นอย่างที่เราเป็นทำให้เราไม่ต้องเป็นคนอื่นแล้วมันไม่ต้องใช่แล้วอยู่เจอคนนั้นที่ทำให้ตัวเองเป็นตัวเองได้ใช่ใช่แล้วเขาก็แบบเราจะเป็นคนแย่ขนาดไหนเราจะเคยอดีตเป็นใครแบบโดนประณามว่าอะไรมาเขาไม่เห็นแคร์เลยไม่เห็นตัดสินเราเลยอะไรเงี้ยแล้วเขาก็ชอบเราบ้าๆบอๆแบบเนี้ยเขาก็ทำให้เราดีขึ้นต่างคนต่างให้ตัวเองดีขึ้นใช่แล้วเขาว่าหนึ่งอย่างนะคือเขา praise เราเขา respect เราเขาไม่ทำให้เรารู้สึกว่าเราด้อยว่าแบบยูเคยเป็นแบบนี้มาแล้วยูมีแผลยูมี flaws ยูมีแบบแผลอะไรเงี้ยเขาแบบเฮ้ยยูเก่งนะเขามองข้ามแบบเรื่องบ้าๆบอๆของเราอยู่เลี้ยงครอบครัวอยู่หาเงินเองอยู่ผ่านมาได้ยังไงตัวคนเดียวปัญหานี้ถ้าเป็นไอนะไอโทรหาป้าละอะไรอย่างเงี้ยคือเขาก็จะเป็นแบบเขา praise เราแล้วเขา respect เราแล้วเราก็ respect เขามันก็เลยแบบมันเป็น relationship ที่แบบดีอ่ะแล้วมันเป็นเพื่อนกันเลยสำคัญคุยได้ทุกเรื่องมีมุมมองยังไงที่ทำให้เราได้ embrace การ aging ได้บ้างคือเรารู้จักตัวเองมากขึ้นทุกๆวันaging ไม่ได้แปลว่าการแก่ aging คือyouโตแล้วyouเขาเรียกว่าอะไร you get comfortable in your own skin เลยแล้วyouเรียนรู้อะไรใหม่ๆเกี่ยวกับตัวเองมากขึ้นทุกๆวันจริงเฮ้ยแต่ก่อนฉันต้องคอย please คนมากมายเฮ้ยคนนี้ไม่ต้องแล้วนี่เรารู้สึกกลับบ้านเราก็นอนหลับสบายเราไม่ได้ต้องคิดว่าแบบฉันไม่ได้เดินไปทักคนนี้เลยอ่ะฉันเจอคนนี้วันนี้ฉันแต่งตัวโอเคไหมเขาจะคิดว่าฉันลูเซอร์หรือเปล่าฉันไม่มีกระเป๋าใบใหม่เลยฉันจะแบบทันเทรนด์ไหมแต่ก่อนฉันเป็นแฟชั่นนิสต้าคือทุกวันเราก็ฉันไม่ต้องทำอันนี้ก็ได้นี่แค่นี้แล้วก็อยู่โอเคกระเป๋านั้นฉันไม่ต้องมีร้านอาหารนั้นฉันต้องไปคือมันทุกวันแล้วเรารู้สึกว่ามันคือการเรียนรู้ตัวเองในเวอร์ชั่นที่เปลี่ยนไปเรื่อยๆทุกวันวันเมื่อวานฉันชอบกินอาหารญี่ปุ่นฉันอยากกินโอมาคาเสะทุกวันนี้เฮ้ย cooking at home สนุกมากเลยอ่ะได้ spend time อยู่กับแฟนอยู่กับสามีกับหมา whatever family ก็อร่อยดีอันนี้พูดแบบเวอร์ชันดูดีกระแดะนะว่าแบบจากฉันชอบกินโอมาคาเสะจนวันนี้ฉันก็ชอบกินอยู่หรืออาจจะเป็นแบบว่าฉันกินเนื้อแบบนี้ไม่ได้ละฉันเริ่มรู้แล้วว่าฉันชอบกินเนื้อญี่ปุ่นอย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ยคือมันก็แบบ in good and bad ways แต่ส่วนมากอ่ะคือเรารู้แล้วไงว่าเราชอบกับไม่ชอบอะไรแล้วเรารู้ว่าแค่นี้คือเส้นแบบเส้นพอดีของเราที่เราจะนอนหลับสบายแล้วไม่ต้องคิดถึงใครแล้วอะไรเงี้ยแล้วเหมือนมันได้ experience life แล้วเหมือนมัน test limit ของตัวเองมาแล้วไปในอดีตที่ทำให้เรารู้ว่าสมมติอย่างเงี้ยสมมติว่าไม่อยากดื่มหรือไม่อยากปาร์ตี้เราก็รู้สึกว่าสำหรับเราก็คือเอจจิ้งการเอจจิ้งมันทำให้เรารู้แล้วว่าแค่นี้เราจะพอแต่ตอนนี้เราจะไม่รู้ลิมิตว่าแบบจะไปถึงไหนอย่างเงี้ยเหมือนมีความแข็งแรงมากขึ้นที่จะ say no ใช่ to แบบสิ่งรอบข้างหรือแบบอะไรต่างๆอยู่แต่ก่อนเงี้ยใช่ไหมเราไปเจอกันเราไปกินข้าวเงี้ยอยู่ต้องกลับเร็วเพื่อนก็จะแบบบ่นอยู่ต่ออีกนิดนึงดิเฮ้ยอะไรวะดื่มอีกสัก3 แก้วดิวะอะไรอย่างเงี้ยเที่ยงคืนละกันbut you wanna go home เราก็จะแบบจะกลับแล้วใช่ป่ะโอเคไม่ว่าเลยกันเรารู้ว่าลิมิตของยูอ่ะคือแค่นี้เพราะถ้าเราอยากกลับเราก็จะกลับเหมือนกันแล้วเหมือนกับเราก็เริ่มเข้าใจคนอื่นว่าแบบเขามีเหตุผลอะไรยังไงใช่ไหมใช่พอมีครอบครัวแล้วแหละเพื่อนมีครอบครัวมีลูกมี priority ที่เปลี่ยนไปที่แต่ก่อนอ่ะเราอยู่ด้วยกันเราแบบรักกันมีกันแค่นี้ we are family yo พอเรารู้ว่าเขา family เขามีอันนี้ family คนนู้นมีเรา priority เราคืออะไรเราก็จะ respect ทุกคนแล้วเขาก็จะ respect เราแล้วมีอะไรที่แบบยิ่งพอยิ่งโตขึ้นยิ่งแบบรู้สึกว่าชอบตัวเองในเรื่องนี้มากยิ่งขึ้นหรือรักตัวเองมากยิ่งขึ้นหลายอย่างเลยอะเล่าเลย
เริ่มทางไหนดีอะชอบในความไม่ค่อยแคร์นั่นแหละน่าจะเป็นเรื่องความใจเย็นแล้วก็ให้อันนี้สำคัญฉันเป็นคนไม่ค่อยโกรธใครละไม่ค่อยโกรธไม่ค่อยคิดร้ายไม่ค่อยอคติมีแค่ไม่กี่คน คืออะไรแปลว่าอะไร คิดได้คนหนึ่ง ตอนนี้ตัดออกไหมคะ เราต้อง honest เนี่ยไม่เป็นไรไม่คนเรา honest to yourself โอเค เป็นคนเดียวแล้วกัน แต่ไม่ค่อยคือมันการที่คนหนึ่งจะทำให้เราแบบโมโหหรือแบบคาดแขนหรืออะไรเงี้ยมันยากมากๆแล้วก็ให้อภัยเฮ้ยมันจะมีถ้าคนหนึ่งเขาทำอะไรแปลกๆใส่เราหรือทำให้เราไม่ชอบใจอ่ะเราก็จะแบบช่างมันเถอะเขาอาจจะมีต้องดีลกับลูกค้าหลายคนหรืออะไรอย่างเงี้ยคือเราจะมีแบบการให้อภัยคนมากขึ้นโอ้ยแต่ก่อนนะไม่มีทางyou know พี่อินนี่เอาสิมาดิพร้อมไฟตลอดเวลาพร้อมตีพร้อมฟาดพร้อมอะไรอย่างเงี้ยคือรู้สึกว่าตีไปทำไมอ่ะจะดราม่าจะแบบต้องแบบไปเพื่ออะไรทุกคนเขาก็มีปัญหาของเขาทุกคนเขาก็มีเส้นเรื่องของเขาเหมือนกันคือนึกออกป่ะเราต้องแบบ be kind be forgiving พอมันไม่มีความร้อนอยู่ข้างในอ่ะตื่นก็สบายไปทำอะไรก็ผ่อนคลายแล้วก็นึกออกป่ะไม่เก็บเรื่องเล็กๆน้อยๆมาไม่มีเลยมีแค่คนเดียวแต่อันนี้จริงนะว่ามันเรารู้สึกว่ามันมากับอายุจริงๆอายุใช่ปะมันคิดไม่ได้ตอนเด็กๆอ่ะจะพูดเลยว่าคิดไม่ได้เราก็จะรำคาญเวลาพวกผู้ใหญ่อ่ะหรือพี่ๆแบบช่างมันเถอะไปคิดอะไรมากเลยว่าเฮ้ยถ้ามันช่างไม่ได้อะแบบทำไมยูยอมได้ไงอะไรเงี้ยคือเด็กๆก็จะแบบคิดได้มันมากับอายุแสดงว่ารู้สึกว่าอยู่น่าจะเชื่อว่ายิ่งเราแก่ขึ้นน่ะมันทำให้เรายิ่งใจดีกับคนอื่นมากขึ้นคิดว่าเป็นอย่างนั้นไหมไม่เสมอไปใจดีก็คือโอเคคายใจดีใช่แต่ก็จะมี protective มากขึ้นนะอย่างเช่นก็จะรู้ว่า boundary ของตัวเองหรือใครมาพูดอะไรมาทำอะไรเรากับครอบครัวเราอ่ะเราก็จะรู้ว่าอ่ะ cross the line แล้ว you cross the line แล้วเราก็จะตัดออกให้หมดเราจะรู้เลยว่าไม่ต้องไปบอกเขาด้วยนะก็คือแค่ก็หายไปก็ไม่ต้องพูดไม่ต้องคุยไม่ต้องอะไรเราจะมี boundary ที่ชัดแต่คลายแล้วนะจะพยายามแล้วนะให้ที่เข้าใจแต่จุดขีดอยู่แค่นี้พอหลังจากที่ตัวเองเข้าถึงอายุ30แล้วเมื่อก่อนเรามองว่า30อ่ะแก่ใช่ปะถ้าตอนนี้เราเลย30มาแล้วเนี่ยอายุที่แบบคิดว่าแก่เป็นอายุที่แก่ถัดไปตอนนี้คืออายุเท่าไหร่ไม่ใช่40แล้วไม่ใช่40เพราะเราใกล้แล้วใช่เพราะฉันยังไม่แก่ คำว่าแก่คือมันเปลี่ยนไปละแก่บางคนเขาอาจจะแบบผมงอกหักดังเหี่ยวแบบนึกออกปะเข้าใจปะแต่ตอนเนี้ย50-60คือบางคนเขาก็ยังเหมือนเดิมยังแบบเสียอยู่เลยแล้วเขาก็ยังมีแบบ new adventures แบบ new แบบเข้าใจปะอะไรใหม่ๆที่เขายังแบบเพิ่งเจอในช่วงอายุนั้นบางคนเขาเพิ่ง discover ธุรกิจใหม่ตอนอายุ60บางคนอาจจะเพิ่งแต่งงานตอน65อะไรอย่างเงี้ยคือมันเป็นแบบหรือบางคน40ก็ยังแบบเพิ่งมีลูกใช่เพิ่งมีลูกตอนนี้คน40มีลูกเยอะมากซึ่งมันมีเทคโนโลยีหลายๆอย่างที่แบบมันชะลอความแก่กับอะไรอย่างเงี้ยซึ่งตอนนี้ไม่คิดว่าแบบคำว่าแก่มันความหมายมันเปลี่ยนไปโอเคแต่ก็ไม่อยากแก่อยู่ดีนะเข้าใจเดี๋ยวเราจะมาคุยกันว่าเราจะทำอะไรบ้างที่จะชะลอความแก่โอ้ยในพาร์ทถัดไปแต่ว่าอย่างตอนเนี้ยมันใกล้40แล้วมองภาพตัวเองในอายุ40เป็นยังไงบ้างน่าจะนิ่งกว่านี้นะเพราะว่าโอเคกำลังจะมีลูกเห็นตัวอย่างมาคือเธอคือนิ่งห่วงแต่ลูก อันนี้ไม่ได้ด่านะไม่ห่วงเพื่อนเลยไม่ห่วงเพื่อนเลยแต่คือมันจะเป็นแบบอีกเฟสหนึ่งที่กำลังจะเผชิญก็บ่าย40ก็อยากจะมีลูก2คนก็ยังนึกภาพตัวเองไม่ออกว่าจะเป็นยังไงเพราะตอนเนี้ยก็ยังแบบฉันอยากไปดูคอนเสิร์ตนั้นอยู่ลูกนอนเดี๋ยวออกไปได้แหละอะไรเงี้ยมันยังมีความอยากซ่าอยากเปรี้ยวอยู่แต่ก็ยังไม่รู้สังขารตัวเองว่าจะไหวขนาดไหนแต่40ก็อยากที่จะแบบนิ่งกว่านี้เซตเทิลกว่านี้รู้จักตัวเองมากกว่านี้แต่อีกเวอร์ชันที่เป็นคุณแม่เพราะเรายังเนี่ยขนาดท้อง8 เดือนครึ่งเราก็ยังเห็นภาพตัวเองเป็นแม่ไม่ออกละเข้าใจตอนเราท้องก็ไม่ได้ยังไม่รู้ยังไม่ฮิตจนลูกมาจริงใช่ไหมคือยังไม่รู้เลยว่าจะเลี้ยงลูกยังไงทำแบบ
ผิดถูกแบบไหนอะไรคือมันก็ต้องโกรไปด้วยกันแหละทั้งกับลูกแต่ก็ยังนึกภาพตัวเองไม่ออกก็ยังมองหน้ากับเบนทุกคืนแล้วหัวเราะเพราะเรายังติงตองกันอยู่ไงHow are we gonna be parents man แต่มันจริงนะเพราะว่าเราว่ามันคือการโตไปกับลูกเลยแหละ โตกับลูกใช่ไหมอยู่จะโตขึ้นมากกว่านี้อีกการใช่ไหมผ่านแบบการเลี้ยงดูเขาแต่ทำผิดทำถูกมันก็ต้องเรียนรู้กันไปด้วยใช่ไหมใช่ถูกเพราะว่าเราก็ไม่ได้ถูกตลอดแล้วก็เนี่ยก็ต้องเป็นอีกอันนึงที่ต้องเรียนรู้ตัวเองไปอีกพร้อมไปกับลูกแล้วก็สามีด้วยไปอีกในเวอร์ชันอีกเวอร์ชันใกล้มากแล้วอีกประมาณ1 เดือนทวนรับฝันหลานด้วยนะคะรับเป็นทองอย่างเดียวทองอย่างเดียว request แล้วค่ะใครมาเยี่ยมรับเป็นทองอย่างเดียวนะคะโอเคถ้าอย่างนั้นตะเกียแตะไปแล้วนิดนึงที่เราจะพูดถึงเรื่องการชะลอวัยความแก่อยากคุยถึงเรื่อง physical body หรือ appearance ว่าแบบพอเรา30ผ่าน30มาแล้วเนี่ยมันแตกต่างยังไงบ้างทุกอย่างความไหวไม่ไหวเนี่ยปาร์ตี้ไหวไม่ไหวมันเปลี่ยนไปยังไงบ้างมันเปลี่ยน physical ใช่ป่ะ1คือปวดทุกอย่าง ปวดหัวปวดคอปวดหลังปวดนิ้วเราก็อีกอย่างนึงกินอะไรก็ไม่ได้อ่ะปวดท้องอ่ะทำไมอ่ะไม่รู้ว่าพอแก่ขึ้นก็ต้องดูของกินมากขึ้นดูของกินมันโอ้โหชอบกินเนื้อมันมากไปญี่ปุ่นก็คือกินแล้วก็อ้วกออกหมดเลยไม่ใช่พอแพ้ท้องนะคือแบบคือเหมือนร่างกายแบบกระเพาะอะไรมันไม่ process อาหารเหมือนเราตอนเราสาวๆแล้วอะคือฉันอยากจะแบบกินปุ๊บนอนดูทีวีปั๊บไม่ได้อีกกดไหลย้อนอีกอะไรอย่างเงี้ยคือทุกอย่างมันพังไปหมดเลยดูเหมือนแก่ยิ่งพูดยิ่งแก่โอเคแก่ก็ได้แปลว่าเพราะว่าร่างกายมันเปลี่ยนไปเองโดยธรรมชาติหรือเราใช้มาหนักมากเข้าใจละคือไม่เคยดูแลร่างกายมาก่อนคือตอนช่วง 20-30 นี่คือแบบสุดเหยียบมิดอะนึกออกปะเชื่อในการใช้ชีวิตที่เขาเรียกว่า lifestyle medicine ไหมคืออะไรอะมันคือจริงๆ lifestyle medicine อะเหมือนการใช้ชีวิตที่ balance และการใช้ชีวิตที่ทำให้มันไม่ต้องไปหาหมอไม่ต้องกินยามันสิ่งที่เขาเรียกว่า lifestyle medicine ซึ่งมันจะประกอบไปด้วย6อย่างก็คือการกินที่ดีการนอนที่ดีการออกกำลังกายไม่เครียดแบบเหมือนจัดการกับความเครียดของตัวเองให้ได้อะไรเงี้ยแล้วก็อยู่กับคนที่มี positive vibe และอันสุดท้ายก็คือการไม่ใช้ substance คืออะไรซึ่ง substance เนี่ยก็คือหมายถึงว่าเหมือนไม่ใช่แค่หมายถึงยาหรือแบบ drugs อะไรอย่างเดียวนะแล้วว่ามันหมายถึง substance ต่างๆที่มันเป็นสารเคมีที่มันจะ affect ร่างกายเราแปลกปลอมใช่คือ เชื่อแบบ 100% เลยเพราะว่าคือมันเหมือนเรารู้สึกว่าร่างกายอ่ะคนเรามันและเซมมันอยู่แบบอยู่ตรงกลางเนี่ยฮะพอเราทำอะไรแต่ละอย่างอ่ะเนกาทีฟมากไปมันก็จะสเวย์ไปซ้ายขวาเพราะว่าบางทีอย่างสมมติแค่เราไม่นอนไม่พอไม่ได้แล้วไม่ได้คือถ้านอนน้อยนอนไม่พอก็คือพังทั้งวันพังหมดเชื่อเพราะเราก็เริ่มแบบไปเวนี้แล้วนะเพราะดูการกินออกกำลังกายนอนให้พอแล้วอันอะไรนะอันนึงstress level โอเค stress level อันเนี้ยไม่รู้ว่าต้องทำยังไงอาจจะเป็นอย่างเช่นการนั่งสมาธิหรือแบบเล่นโยคะหรืออะไรแบบนี้หรือว่าจำกัดแบบเวลาทำงานให้ตัวเองเท่านี้คือมันทำงานมันก็ต้องมีความเครียดอยู่ของมันใช่ไหมเท่านี้แล้วก็แบบหยุดอย่างเงี้ยแล้วก็มีแบบ family hour อะไรแบบนี้ก็ได้ใช่ไหมก็ถือว่าจำกัด stress level ได้หรือว่าหมายถึงว่าวิธีการจัดการถ้ามี stress เข้ามาในชีวิตมุมมองมันต้องเปลี่ยนไปคิดว่าเป็นอย่างนั้นว่าแบบเราจะไม่เอาเรื่องนี้มาเป็นเรื่องเครียดเหมือนที่ยูก็ทำแล้วแหละก็พยายามทำอยู่แล้วสุดท้ายก็คือ substance น่าจะขาด substance อยู่ตอนนี้เพราะว่ารอคลอดเพื่อไปฉีดโบท็อกซ์อยู่ เข้าเรื่องเลยเรื่องถัดไปกำลังจะถามว่าแบบเข้าคลินิกอะไรยังไงบ้างในการชะลอวัยทำอะไรบ้างแล้วมองมุมมองนี้มองยังไงต้องบอกไหม ทำทุกอย่าง คือเรารู้สึกว่าถ้ามันไม่ได้แบบไปลำบากใครอ่ะแล้วเรารู้สึกว่าเราเห็นตัวเองแล้วเราสวยอ่ะแล้วเราแฮปปี้กับตัวเองแล้วเรามีความสุขอ่ะเราก็มีความสุขอ่ะแล้วมันไม่ได้ไปลำบากใครอ่ะก็จะมีโบท็อกซ์มีฟิลเลอร์ I think that's like the basic ฟิลเลอร์เนี่ยก็ค่อนข้าง pushing it ละถ้าฉีดมากกว่านี้ก็น่าจะแน่นไปนิดนึงเลยอ่ะจะอัลเทอร่านวดหน้าเดี๋ยวนี้ก็เพิ่งมาเริ่มนวดต่อมน้ำเหลืองที่หน้าเดรนต่อมน้ำเหลืองเจ็บสะใจแต่เสร็จปุ๊บหน้ายกก็จะไปกัวซาแล้วก็นิ้วนี่แหละรีดแล้วก็แค่แบบยกคือมันเป็นแบบ
อันน่าจะธรรมชาติที่สุดแล้วเพราะมันไม่มีเครื่องแล้วเครื่องมันจะมีเครื่องเขาก็แค่เป็นเครื่องความเย็นหรือว่าเครื่องที่มันดูดจุ๊บๆอะเหมือนกระตุ้นกล้ามเนื้อเท่านั้นเองก็รู้สึกว่าดีเพราะพอยิ่งตอนท้องเนี่ยพอทำอะไรไม่ได้เราไปฉีดอะไรไม่ได้เราไปใช้เครื่องอะไรไม่ได้มันยิ่งรู้ว่าเราต้องหาแบบหลายๆอย่างอย่างอื่น alternative ก็คือครีมแบบ daily routine nightly routine ก็คือเราก็จะหาสิ่งที่แบบจะเต็มคือเราจะหาสิ่งที่เข้ากับเรามากที่สุดแต่ก่อนคือแบบโอเคของที่แพงที่สุด counter brand ต้องดีที่สุดแน่เลยกลายเป็นรู้ว่าไม่ใช่ละมันไม่ได้ถูกกับผิวเอเชียทุกคนเราเหมาะกับผลิตภัณฑ์ที่เป็น water base มากขึ้นปัญหาเราอยู่ตรงไหนเรากินอะไรแล้วมันทำให้เราคือก็จะมานี่ไงคือ aging เพราะว่าเราทำให้เราผ่าน experience มาหมดแล้วเราเริ่มรู้แล้วว่าอะไรเข้ากับเราถูกต้องตอนนี้ก็จะชอบผลิตภัณฑ์ที่ natural มากขึ้นจริงๆความคิดอย่างสมมุติถ้าพูดถึงเรื่องแบบสัญญกรรมอะไรเงี้ยอย่างแบบแอร์ก็จะรู้ดีว่านัทก็จะแบบ against มากแล้วก็เป็นคนชอบแบบ all natural ไม่ชอบทำอะไรอย่างงี้แต่พอโตขึ้นก็รู้สึกว่าต้องทำหรอมันต้องเปิดใจหรอเปิดใจก็รู้สึกว่าก็รู้อยู่แล้วนี่เปิดใจเพราะว่าเหมือนแบบเราก็เริ่มทำแบบอัลเทราก็เป็นหนึ่งออปชั่นหรือว่านวดหน้าอะไรอย่างเงี้ยหมายถึงว่าเราก็รู้สึกว่าพอมันอายุมากขึ้นอ่ะมันก็ไม่ได้แบบปิดกั้นอะไรขนาดนั้นมันแล้วก็เข้าใจว่าถ้าคนอื่นทำอ่ะเรา respect อยู่แล้วไงมันเป็น your body your choice อะไรเงี้ยแต่สำหรับตัวเองเหมือนกันก็รู้สึกว่าเปิดกว้างมากขึ้นเพราะว่าพอแบบอายุมันมากขึ้นอ่ะเราก็ต้องเดี๋ยวตามคนอื่นไม่ทันแค่ไม่แต่ว่าจริงๆอาจจะไม่ใช่ว่าตัวเองจะทำนะแต่ว่าแค่แบบรู้สึกเขาเรียกว่าอะไรเมื่อก่อนจะแบบรู้สึกว่าไม่ได้เลยรู้สึก against สุดๆแต่เดี๋ยวนี้ก็จะเริ่มรู้สึกว่าแบบโอเคมันก็ไม่ได้ยากขนาดนั้นก็ลอง look into it ก็ได้อะไรที่แบบคือยูไม่ต้องไปขนาดแบบมาฉีดฟิลเลอร์หรือโบท็อกซ์อะไรก็ได้ว่าไปนวดหน้าหรือมีเครื่องกระตุ้นไฟฟ้าใช่เพราะรู้สึกว่าเทคโนโลยีเดี๋ยวนี้มันไม่ได้แปลว่ามันจะต้องเป็นเอาสารอย่างอื่นเข้าไปอย่างเดียวเนาะใช่เดี๋ยวนี้มีหลายอย่างมันจะชอบบอกว่าไม่ทำหรอกหน้าตึงเธออะไรเงี้ยฉันบอกว่าโอเคกูสวยก่อนนะรออีก5 ปีแล้วค่อยว่ากันอีกที40กว่าแล้วนะ What I think นะโอเคมันมี mentality นึงคือเรา prevent ไว้ก่อนคือพอบางครั้งมันเลยจุดหนึ่งแล้วอะมันแก้ไม่ได้แล้วอะแก้โอเคอย่างเช่นบางคนดึงเดี๋ยวนี้เห็นแล้วว่าคนดึงหน้ากันเยอะมากดึงหน้าที่แบบตัดหนังเย็บหลังหูอะไรอย่างเงี้ยซึ่งพอมันรอให้ถึงเขียวมากมันดึงแล้วมันตลกคือถือเราอย่าไปแก้ตอนที่มันแบบ too late อะเราก็ค่อย prevent ไปเรื่อยๆนวดไม่ต้องฉีดหรือไม่ต้องทำอะไรก็ได้แต่แบบนวดหน้าทาครีมดูแลหรือแบบเลเซอร์บ้างอะไรอย่างเงี้ยให้มันแบบเข้าใจไม่ต้องรอจนยากแล้วเราต้องทำยิ่งใหญ่ต้องเย็บหน้าแล้วอะไรอย่างเงี้ยโอเคแล้วถ้าพูดถึงร่างกายอยากให้แชร์ให้ฟังหน่อยว่าแบบเพราะเราทั้งคู่เราแบบออกกำลังกายกันหนักเนาะทำอะไรบ้างในการออกกำลังกายใช่ไหมในการดูแลตัวเองหนึ่งอย่างที่ชอบมากคือการยกเวทคือผู้หญิงส่วนมากก็จะแบบยกเวทเดี๋ยวกล้ามใหญ่เดี๋ยวดูบึกเธอจะบอกให้นะว่ากว่ากล้ามมันจะขึ้นมามัดหนึ่งอะมันยากมากนี่คือพยายามบิวกล้ามอยู่คือมันต้องกินให้เยอะพอมันต้องแบบทุกอย่างมันต้องบาลานซ์น้ำหนักมันต้องเป๊ะคุณถึงจะมีกล้ามขึ้นมาคือเรารู้สึกว่ายกการยกเวทอะคือ your training for your future ทำให้ร่างกายเรามีแรงตลอดเวลาถ้าคุณจะลุกนั่งแค่ลุกนั่งเนี่ยยูเทรนไว้ก่อนว่ายูลุกนั่งให้ไหวในร่างกายของยูอายุ30-40เนี่ยเทรนไปเรื่อยจนตอนยู70ยู80ง่ายแล้วยูจะได้ไม่ต้องมาให้คนมาพยุงยูเดินยูยังจะไหวแอคทีฟคือกล้ามเนื้อยูจะได้ใช้อยู่ตลอดเวลาอันนึงมีคนเล่าให้ฟังบอกว่าเขาบอกว่าหลังจากอายุ30หรือ40ไปนี่แหละร่างกายเราอ่ะจะไม่สร้างมัสโซแล้วจะไม่สร้างกล้ามเนื้อแล้วเพราะฉะนั้นมันคือการเมนเทนการแค่ทำให้มันยังอยู่ใช่เพราะฉะนั้นถ้ายูมาเริ่มช้าเกินไปตอนแก่มันไม่ทันแล้วคือถ้าจะเห็นทุกวันเนี้ยตอนนี้เห็นชัดเลยอย่างเช่นเราเห็นพ่อแม่เพื่อนเราอย่างเงี้ยเขาอายุไล่เลี่ยกันบางคน60กว่า70กว่าตีกอล์ฟโอ้โหเดินได้ไม่ใช้รถกอล์ฟเลยทุกวันแล้วเราเวลาเห็นคนที่อายุมากๆเหมือนคุณตาคุณยายอยู่ในจิมหรือทำอะไรออก physical exercise เรารู้สึกมัน inspiring เนอะ inspiring มากเราอยากเป็นอย่างนั้นตอนเราอายุมากขึ้นคือหนึ่งอย่างที่คิดเลยพอกำลังจะมีลูกเนี่ยแล้วเรามีคนแก่ในบ้านเรามีคุณยายอยู่เรามีคุณแม่เรามีอะไรเงี้ยเราเห็นว่าอย่างนึงที่เราไม่อยากเป็นน่ะคือพอเราแก่เราไม่อยากเป็นภาระของลูกเราคือเราต้องดูแลตัวเองให้ดีที่สุด
เพื่อที่เขาจะได้ไม่ต้องห่วงเราสุขภาพเราหนึ่งเลยคือทุกวันนี้ขออย่างเดียวเลยผู้ใหญ่ในครอบครัวขอให้เขามีความสุขภาพดีถูกไหมการเข้าโรงพยาบาลการป่วยไหมเป็นอะไรที่แบบโคตรเครียดสำหรับทุกคนไม่ใช่แค่ตัวเขาถ้าเราเมนเทนร่างกายเราสุขภาพเราให้เราดีตลอดเวลาลูกเราจะไม่ต้องห่วงเราถูกป่ะเราไม่ต้องเราเซฟค่าโรงพยาบาลเราเซฟค่าประกัน whatever ไปอ่ะมันคือแบบ I think it's like เขาเรียกว่าอะไร the least that you can do ไม่ใช่แค่ for yourself แต่ for your family is stay healthy แค่นี้เลยพอเป็นแม่แล้วอะพอเป็นแม่แล้วในการตอบนี้ คิดว่าฉันจะพูดอะไรแบบนี้ออกมาปะวะ แต่จริงๆนะรู้สึกว่ามันเป็นการทำให้คนอื่นมากกว่าการทำให้แค่ตัวเองใช่ไหมยิ่งพอมีลูกเราแบบอยากที่จะแบบแอคทีฟกับลูกได้ถ้าเรามานั่งขี้เกียจหรือนั่งแบบเหนื่อยเวลาเขาวิ่งเล่นอะไรเงี้ยถ้าเราไม่แข็งแรงอ่ะเราก็วิ่งไม่ทันเขาเราจะอยู่กับเขาได้เนาะทำอะไรกับเขาได้แล้วเขาในอนาคตพอเขาแก่แล้วเขาโตอ่ะเขาจะไม่ต้องมาห่วงเราด้วยไงคิดดูดิเพราะว่าทุกวันเนี้ยคือแบบเหมือนทำไปเพื่ออยู่กับเขาได้นานๆอยู่ในเขานานๆจริงๆเห็นความเติบโตจากที่พูดมาตะกี้เยอะมากๆอยากให้อยู่ให้คะแนนชีวิตตัวเองนิดนึงว่าตอนนี้ใช่ไหมจะให้ตัวเองเท่าไหร่คะแนนสูงอยู่จะให้10มันก็แบบว่าต่อหลายไปนิดนึงสัก9หักไปนิดนึงหักไปนิดนึงว่ามันต้องมี room for improvement ให้สัก9แล้วกันเพราะรู้สึกว่าถ้ายังเติบโตหรือ age ในสปีดนี้ก็ดูดีนะก็ดูดีนะขอเรทตัวเองบ้างได้ไหมready คิดว่าให้9เหมือนกันนะเพราะว่าโตขึ้นมามากขึ้นเยอะเลยแล้วก็ยังไม่ให้เต็มเพราะว่าคิดว่ายังโตได้อีกและยังพัฒนาตัวเองได้อีกเหมือนกันใช่ค่ะฉันก็ให้เลย9เหมือนกันค่ะให้เท่ากันทีนี้อยากให้พูดถึงว่ามีบางคนเนอะที่เขาเป็นโฟเบียเลยนะเคยไปอ่านมาเขาบอกว่าแบบบางคนก็คือกลัวความแก่มากเหมือนเป็นแบบคือยังไงอ่ะกลัวแบบขนาดไหนกลัวการเอจจิ้งหรืออะไรเงี้ยเหมือนแบบเครียดเรื่องนี้มากว่าแบบโอ๊ยตัวเองแก่อะไรเงี้ยเอาไปเครียดซึ่งจริงๆแล้วอ่ะผลลัพธ์จากการเครียดมันยิ่งทำให้แก่เนาะก็อาจจะอยากให้กำลังใจละกันคนที่แบบเขากลัวความแก่จะให้กำลังใจแบบดีๆหรือในเวอร์ชันแอรินเดียในเวอร์ชันแอรินไม่ต้องกลัวค่ะยังไงก็แก่ แต่ทำยังไงให้แก่ในเวของเราที่มันแบบเลิศที่สุดสง่างามที่สุดก็คือเริ่มจากเรา prevent ไว้ก่อนทำอะไรที่แบบ prevent การโรคภัยไข้เจ็บไว้ก่อนหรือว่าชะลอความแก่ให้ได้มากที่สุดอะไรเงี้ยค่ะคือไม่ได้พูดถึงว่าฉันต้องไปฉีดโบท็อกพรุ่งนี้ฉันต้องไปยกหน้าวันนี้อะไรเงี้ยก็แบบดูออกกำลังกายเริ่มเบาๆก่อนนะคะอย่าเพิ่งแบบทำอะไรวู่วามมองว่าอะไรรอบข้างทำให้เรามีความสุขเรามีความสุขเมื่อไหร่ปุ๊บเราแก่ช้าแน่นอนถูกไหมอย่าไปเครียดค่ะยังไงก็แก่ค่ะแต่เรารู้สึกว่าความแก่มันทำให้เรายิ่งรักตัวเองมากยิ่งขึ้นนะมันไม่ใช่เรื่องที่น่ากลัวหยุดไม่ได้อยู่แล้วการแก่เพราะฉะนั้นเราก็ embrace มันไปใช่ค่ะไม่น่ากลัวเขาแก่กันพร้อมเธอทุกคนค่ะทุกคน โอเควันนี้ขอบคุณมากๆเลยสนุกมากขอบคุณนะคะทีนิดนึง